งดิแป้งมันเยอะลงเลยไม่ได้ลงดิไม่มากหรอกค่อยๆลงอย่าเดินย้ำแรงเอาสิไปนั่งอ่ะจะไปไหนอ่ะโอ้ก็พูดทางนี้สวัสดีครับวันนี้เราจะเล่นทะเลครับ มาดินั่งลงไป ยังไม่นั่งหรอก ไปไหนมาทางนี้ ไปทางนู้นดิ อุ้ยเราโดนน้ำซับฝั่งโดนน้ำซับโดนน้ำซับ จานังนั่ง เขาเล่น นั่งเลย เขา